อบทุ่งนาไก่ย่างสมุนไพรสูตรยายแพงครับไก่ย่างสมุนไพรสูตรยายแพงหอมอีหลีแต่ไปยุคคนนี้มันยังเห็นคนนั่นไม้ไผ่เราไปตัดมาเองนะนี่อ่ะโอ้สวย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 นี่คือเราไก่ย่างทุ่งนาไก่ย่างแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าจะย่างด้วยสมุนไพรอยู่ทุ่งนาหมดเลยตะไคร้ใบมะกรูดสูตรยายแพงมีอะไรใส่อันนั้นแล้วก็ใส่เกลือกินกับส้มตำอร่อย